มวลอากาศเย็นในค่ำคืนวันนี้วันที่ 21 ไปจนถึง 23 พฤศจิกายน จะมีกำลังอ่อนลงทำให้บริเวณประเทศไทยมีอุณหภูมิสูงขึ้น ประกอบกับลมค่อนข้างนิ่ง บริเวณประเทศไทยตอนบนจะเริ่มมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมมีกำลังปานกลางจนถึงค่อนข้างแรงอีกระลอกในช่วงวันที่ 25 พฤศจิกายนเป็นต้นไป แนวโน้มสภาพอากาศของประเทศไทยจะมีการแปรปรวน เมื่อมวลอากาศเย็นมีกำลังอ่อนความชื้นจะเข้ามาปกคลุมประเทศไทยบริเวณภาคใต้ ขอให้เฝ้าระวังการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุลูกเล็กๆจะเคลื่อนผ่านบริเวณภาคใต้ โดยเน้นในช่วงประมาณวันที่ 25 ไปจนถึงวันที่ 29 พฤศจิกายน